วัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง EmSomsak Channel สำหรับคลิปนี้ผมจะมาแชร์วิธีการทำกระเป๋าหนังแท้แฮนด์เมดกันนะสำหรับกระเป๋าที่ผมกำลังจะทำจะเป็นในส่วนของที่ลูกค้าได้สั่งออเดอร์ไว้นะครับกระเป๋าสะพาย cross body ถ้าหากเพื่อนๆสนใจก็ติดตามที่เพจ EmHandcraft ได้เลยนะการสั่งทำกระเป๋าหนังถ้าหากเพื่อนๆท่านใดหรือลูกค้าที่อยากได้กระเป๋าที่มีสไตล์ไม่ซ้ำใครเราก็สามารถออกแบบเองได้นะเลือกสีย้อมเลือกได้เย็บกระเป๋าที่มันไม่ซ้ำใครก็ได้ครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลย